เพื่อนๆเหล่าเกมเมอร์และซัมมอนเนอร์ทุกท่านเคยชอบตัวละครคนไหนที่เป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้และยอมทำทุกอย่างเพื่อให้หน้าที่และภารกิจสำเร็จและกระหายชัยชนะบ้างไหมครับถ้าเคยผมจะบอกว่าตำนานของแชมเปี้ยนคนนี้จะไม่ทำให้นายผิดหวังแน่นอนนั่นก็คือ Darius The Hand of Noxus ประวัติศาสตร์จดจำแต่เพียงผู้ชนะจงยืนเคียงข้างน็อกซัสและจะถูกจดจำไปตลอดกาลดาเรียสและน้องชายของเขาดราเวนเป็นเด็กกำพร้าที่เติบโตขึ้นในเมืองที่ติดกับท่าน้ำที่ชื่อว่าบาซิลิชดาเรียสและน้องของเขาลำบากเป็นอย่างมากในการหาเลี้ยงตัวเองเขามักจะต่อสู้กับแก๊งของพวกนักเลงที่โตกว่าหรือใครก็ตามที่ตามมาขู่น้องชายของเขาไม่เว้นแม้แต่พวกยามประจำเมืองทุกๆวันคือการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดและเมื่อดาเรียสอายุ12ปีเขามีรอยแผลเป็นมากกว่าผู้ที่เป็นฐานมาตลอดทั้งชีวิตเสียอีกหลังจากที่เมืองเบซิลิชถูกยึดครองโดยการล่าอาณานิคมของจักรวรรดิน็อกซัสแม่ทัพผู้ที่ได้รับชัยชนะชื่อว่าไซรัสเห็นความแข็งแกร่งในตัวของพี่น้องทั้งสองคนนี้เขารับทั้งคู่เข้ามาอยู่ในกองทัพของน็อกซัสหลายปีผ่านไปเขาต่อสู้ในสงครามมากมายเพื่อยึดครองโลกจากสุดขอบหนึ่งไปยังอีกสุดขอบหนึ่งรวมถึงการบดขยี้กองกำลังต่อต้านที่กล้าท้าทายอำนาจของจักรพรรดิน็อกซัสในจักรวรรดิไม่ว่าใครก็ตามก็สามารถก้าวขึ้นสู่ความมีอำนาจได้ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใครมีวัฒนธรรมและเบื้องหลังมาอย่างไรไม่มีใครยอมรับในความคิดนี้อย่างเล่าร้อนมากไปกว่าดาเลียสผู้ที่เริ่มต้นตั้งแต่เป็นเด็กกำพร้าที่แสนต้อยต่ำเขามักจะยึดมั่นในหน้าที่มากกว่าทุกสิ่งและได้รับการยอมรับในเรื่องของความดุเดือดและความมีวินัยรวมถึงการไม่ยอมที่จะถอยหลังในสนามรบที่เต็มไปด้วยเลือดของศัตรูตำนานเล่าว่าเขากล้าที่จะตัดหัวในพลชาวน็อกซัสเพราะว่านายพลผู้ขี้ขลาดคนนั้นออกคำสั่งกองทัพน็อกซัสให้ถอยทัพในสงครามและหลังจากที่ดาริสตัดหัวนายพลคนนั้นทิ้งไปแล้วจากนั้นเขาก็ตะโกนร้องชูขวานโชกเลือดของเขาขึ้นรวบรวมกองทัพที่กำลังจะแตกพ่ายให้มันรวมกันและเอาชนะกองทัพศัตรูได้แม้ว่ากองทัพของเขาจะมีจำนวนทหารน้อยกว่าศัตรูถึงหลายเท่าก็ตามเขาได้รับการตบรางวัลให้เป็นผู้บังคับบัญชามีผู้คนมากมายจากทั่วทั้งจักรวรรดิต้องการเข้าร่วมในกองกำลังของเขาซึ่งส่วนใหญ่จะถูกดาเลียสปฏิเสธเขาจะยอมรับแต่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดมีวินัยที่สุดและมีเจตจำนงดังเด็กกล้าเท่านั้นและด้วยความน่าเกรงขามของเขามันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่จะเห็นเมืองทั้งเมืองยอมแพ้เพียงเพราะว่าเห็นธงของเขาแม้ว่าการต่อสู้นั้นยังไม่ทันเริ่มต้นขึ้นด้วยซ้ำหลังจากได้ชัยชนะจากป้อมปราการเมคาของชาววาจูชนเผ่านักรบผู้ต่อต้านน็อกซัสเขาได้รับแต่งตั้งให้เป็น The Hand of Noxus โดยองค์จักรพรรดิบอรัมดากิลโดยตรงผู้คนที่รู้จักดาเลียสดีจะรู้ว่าเขาคนนี้ไม่ได้ต้องการอำนาจหรือยศถาบรรดาศักดิ์ดาเลียสต้องการเพียงเห็นชัยชนะของน็อกซัสอยู่เหนือประเทศอื่นทั้งหมดจากนั้นดากิลก็ได้ออกคำสั่งให้เขานำกองกำลังของเขาบุกเข้าไปยังทางเหนือของเฟยอร์ดเพื่อพิชิตคนเถื่อนให้สิ้นซากสงครามนี้กินเวลาไปอย่างยาวนานหลายปีและจบลงด้วยการจนมุมในมุมเขาของหิมาลัยดาเลียสรอดจากการลอบสังหารและการซุ่มโจมตีนับครั้งไม่ถ้วนรวมถึงการถูกจับโดยเผ่าวินเทอร์สลาวที่แสนจะดุร้ายและเขาเริ่มเบื่อหน่ายกับสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้นนี้เขาจึงเคลื่อนพลกลับสู่เมืองหลวงของน็อกซัสเพื่อสะสมกำลังรบใหม่และได้พบว่าจักรพรรดิของน็อกซัสสิ้นพระชนม์แล้วและถูกสังหารในการปฏิวัติที่นำโดยเจริโคสเวนซึ่งได้รับการสนับสนุนให้ทำการปฏิวัติจากหลายฝ่ายและบุคคลอีกคนหนึ่งที่ให้การช่วยเหลือสเวนนั้นทำให้ดาเลียสนั้นช็อกนั่นก็คือดราเวนน้องชายของเขาเองนี่เป็นสถานการณ์ที่น่าลำบากในฐานะ The Hand of Noxus ตระกูลใหญ่มากมายคาดว่าดาเลียสต้องแก้แค้นให้กับดากิลอย่างแน่นอนแต่เขาเองก็รู้จักและเคารพสเวนในฐานะแม่ทัพไม่น้อยเลยและสเวนยังมีบุญคุณในเหตุการณ์ที่สเวนเคยแก้ข้อกล่าวหาให้กับเขาในการใช้ยุทธวิธีสกปรกในการโจมตีไอโอเนียเมื่อหลายปีก่อนคำสาบานของเขาในฐานะ The Hand of Noxus นั้นไม่ได้มอบให้แก่ใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นจักรวรรดิน็อกซัสทั้งหมดและสเวนก็เป็นผู้ที่พูดถึงวิสัยทัศน์ที่เขามีต่อจักรวรรดิอย่างจริงใจดาเลียสจึงรู้ว่าสเวนเป็นผู้นำที่เขาพร้อมจะตาม
ดาเลียสรับตำแหน่งหนึ่งในสภาด้วยความเต็มใจและสาบานว่าจะสร้างกองทัพที่เต็มไปด้วยนักรบที่มีเกียรติและภักดีที่สุดจะหาได้ในจักรวรรดิและจะนำกองทัพแห่งนักษัตริย์สู่ยุคแห่งการพิชิตอันรุ่งเรืองนับแต่นั้นมาเป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อเรื่องของ Darius the Hand of Noxus โหดใช่ย่อยเลยใช่ไหมครับกับนักรบคนนี้และแน่นอนครับผมคลิปต่อไปจะเป็นคลิปของดาเฟนน้องชายเพียงคนเดียวของเขาที่เติบโตในจักรวรรดิ Noxus เช่นเดียวกันแต่วิถีชีวิตและความคิดกลับแตกต่างจากพี่ชายโดยสิ้นเชิงก่อนจะจากกันไปนายมีความคิดเห็นยังไงกับเนื้อเรื่องต่างๆของ Darius คนนี้แสดงความเห็นใต้คลิปได้เต็มที่เลยนะครับว่ามันเจ๋งแค่ไหนหรือว่าอยากได้ตำนานแชมเปี้ยนคนไหนมาก่อนก็สามารถคอมเมนต์กันได้เต็มที่เลยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสามารถกด subscribe และกระดิ่งเอาไว้ได้ถ้าไม่กดกระดิ่งจะไม่แจ้งเตือนเลยไม่ว่าจะลงคลิปหรือจะไลฟ์สตรีมและสามารถเข้ามาคุยกันที่สตรีมในช่อง YouTube ได้ทุกวันเลยนะครับหรือติดต่อส่วนตัวมาที่ Facebook Fanpage บุญบูเกมมิ่งได้เลยและสำหรับวันนี้ผมบุญบูเกมมิ่งขอตัวลาเหล่าซัมมอนเนอร์ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ